สบายดีพี่น้องดีเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อดีเข้ามาขอทานราคางบประหยัดจ้าแต่ช่วงนี้ขอขึ้นราคาเลยนางเด้อจากใบชาวมันเป็นใบ50เลยเข้ามาเด้อเลยเข้ามาโอ้สวัสดีครับคุณลิงเวสาบ่ครับผมบ่มีดอกเวสาครับผมมีแต่คุณพลังบุญครับอีหยังก่อนนะกูเบียดเลยนะนางบรังบุญนะกูเลยไปแต่ใบ50นางกูขอในนางใบ50นางกูขอแน่กูยิ้วเขาอะนางผมบ่มีดอกเว50ผมครับแต่ผมใส่คุณพลังบุญนะครับเด้อฮับไปโอ้ยคุณเองเป็นไงครับเต็มหน้าเลยขอโทษด้วยครับเด้อคุณลิงไม่เศร้าเบิ่งพุ่นอีดิวมึงเป็นบ้าบ่ดิวเบิ่งมาเฮ็ดกูเต็มหน้ากูเลยดิวเอาตีนกูไปดิดิวเด้อกูเบียดไก่เด้อเนี่ยนี่เด้อตีนกูนี่ดิวเพิ่งน่ะสองคนนี้มาเรียนกันว่าอุ้ยกระโจกว่าครูแหวนเขาบอกว่าหลายดอกเอาไปเลย100,000โหถ้าทายผมบอกครับได้เอาไปเลยกระดูทองผมนี่ราคาหลายหมื่นเจ็ดไปโหลินเดี๋ยวนี้โบเอาไปเลยสวยเขาห้ำอันนัด10 บาทโหนี่เล่นปนีบอนะเอาไปเลยกระเทลผมใจบัวเสร็จคู่บ้านนี่สวยโหห้ำกระเบิดเลี้ยวตายหาคู่บ้านนี่กูยอมแพ้แม่แท้โหแต่กูwithนี่อยู่หรือรับหน้าบ้องกูนกเต็บเดียวเด้อปักพลังบุญรอกูแป๊บเดียวเดี๋ยวผมมาพอหาครับผมเอาเรื่องนั้นมาให้ครับผมต้องการเงินจำนวนหลายผู้หานับเสียผมจะได้ครับโอ้เรื่องน้ำนี่ผมว่าจะซื้ออะไรบลายนะครับดูเพราะเรื่องน้ำมงคุณนี่มันไม่มีเครื่องจักรครับผมไม่ได้แต่ง10 ล้านนะครับดูเอาไปเงินนี่เอาไปกูมาแล้วมาขึ้นแบงบุญวันนี้กูมากับมึงจำนวนหลายแต่ไปเลย10 ล้านโอเคครับผมอยากผลก็ได้ผมกับผลเด้อคอยสุขดีจุ๊มัวอ้าววันยอมไม่เป็นที่วันหาสุขคอมพยานกูเสียใจในว่ามันอีกกูต้องกับไปทำมาเลยไม่ขอใจได้นางเด้อขอใจเราจูบเขียนเงินมาให้กูเท่านั้นเอาขี้ดำ2ให้ได้นางเด้อขอบใจได้นางเด้อ